สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับรายการ Outside Vatican Report Story เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจของทางวาติกันมาเล่าให้ฟังเชิญรับฟังได้เลยค่ะเรื่องราวโมเมนต์ของนางคาเมลิน่ามานคูโซสุภาพสตรีแห่งดอกไม้สีเหลืองในเช้าเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2025 ทำให้ทุกคนได้เห็นสุภาพสตรีสูงอายุถือช่อดอกไม้สีเหลืองที่น่ารักผ่านสื่อวาติกันและสื่อต่างๆที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลเกเมลีในระหว่างที่พระสันตะปาปาฟรานซิสพระองค์เข้าการรักษาตัวด้วยอาการโรคปอดบวมในโรงพยาบาลเป็นเวลา 38 วันและเป็นวันออกจากโรงพยาบาลของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสได้ออกมาทักทายทุกคนหน้าระเบียงของโรงพยาบาลเกเมลีพระสันตะปาผู้ทรงพระทัยกว้างขวางทรงคุ้นเคยกับการให้ความสำคัญกับสิ่งรอบข้างเป็นสำคัญดังนั้นเช้านี้เช่นเดียวกันจากระเบียงของโรงพยาบาลเกเมลีและพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงโบกมือทักทายทุกคนและพระองค์ท่านเห็นเธอและพระองค์ท่านชี้นิ้วที่เห็นเธอที่กำลังยืนถือดอกไม้สีเหลืองยืนอยู่ที่จัตุรัสโรงพยาบาลเกเมลีดูพระองค์ท่านทรงดีใจที่ได้เห็นเธอและทรงต้องการกล่าวถึงและทักทายส่วนตัวกับสุภาพสตรีแห่งดอกไม้สีเหลือง Grazie a tutti e vedo questa signora con i fiori gialli. Che brava. การทักทายที่ไม่คาดคิดของคาเมลิน่าและผู้สื่อข่าววาติกันสัมภาษณ์เธอคาเมลิน่าหลังจากพระสันตะปาปาทักทายเธอเองแสดงด้วยความดีใจมากๆเมื่อเธอเล่าให้นักข่าวที่อยู่ในลานจัตุรัสโรงพยาบาลเจเมลี่ให้ฟังเกี่ยวกับความประหลาดใจของเธอที่ได้รับการทักทายโดยไม่คาดคิดนั้นฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีขอบพระคุณขอบคุณมากพระองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระสันตะปาปาฉันไม่คิดว่าฉันจะถูกมองเห็นมากขนาดนี้เธอกล่าวท่านควรจะให้พรแต่กลับเห็นช่อดอกกุหลาบของฉันแทนฉันขอให้ท่านหายป่วยเร็วๆนี้และกลับมาหาเราเหมือนเดิมปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเป็นพระคุณเป็นบางสิ่งที่ไม่อาจบรรยายได้คาเมลิน่ากล่าวหลังจากพระสันตะปาปาฟรานซิสออกโรงพยาบาลและพระสันตะปาปาได้นำดอกไม้จากคาเมลิน่าถวายให้กับไอคอนแม่พระซาลัสโปปูลีโรมานีที่ในมหาวิหารซันตามาเรียมัจโจเรอีกด้วยผู้หญิงคนนั้นที่พระสันตะปาปาทักทายถึงเธอด้วยเสียงแผ่วเบาโดยพระสันตะปาปาฟรานซิสขณะมองออกไปจากระเบียงชั้น 5ของโรงพยาบาลเจเมลี่พระสันตะปาปาฟรานซิสได้ทรงแนะนำบุคคลหนึ่งที่จนกระทั่งบัดนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักของคนส่วนใหญ่ต่อโลกหญิงสูงอายุร่างเล็กผู้นี้ซึ่งมีมารยาทสุภาพคือคาเมล่าที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อคาเมลิน่ามานคูโซซึ่งไม่เพียงมีแต่นำช่อดอกไม้ที่พระสันตะปาทรงสังเกตเห็นเท่านั้นแต่เธอยังเล่าเรื่องราวของเธอและการได้รู้จักพระสันตะปาปาฟรานซิสให้กับนักข่าววาติกันรับฟังประวัติเธอคาเมลิน่ามันคูโซอายุ 79 เธอมาจากจังหวัดเรจิโอมิเลียในแคว้นคาลาเบรียอิตาลีอดีตคุณครูและอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษาจิโอวานนีปัสกาลีในเมืองเรจิโอมิเลลียแคว้นคาลาเบรียและเธอเป็นคุณครูที่รักนักเรียนของเธอมากๆและแท้จริงแล้วเธอคือผู้ที่ดูแลคนทุกข์ทรมานที่เก่งมากที่สุดน้องชายของเธอมิโมผู้พิการเธอทำสิ่งนี้เหนือกว่าสิ่งอื่นใดเธอดูแลน้องชายของเธอมิโมเคียงข้างน้องชายของเธอมิโมมาตลอดชีวิตของน้องชายเธอดูแลและซัพพอร์ตทุกอย่างจนกระทั่งน้องชายเสียชีวิตและเธอมีส่วนร่วมคณะของนักบุญแคทเธอรีนและร่วมงานกับบาทหลวงดอนปิโนบาทหลวงประจำตำบลและเธอเข้ามาช่วยงานสังคมของชุมชนเกี่ยวกับรักษาโรคระบาดที่มีความยากและลำบากมากในทางตอนเหนือจังหวัดเรโจคาลาเบรียในอิตาลีมีเหตุผลอันลึกซึ้งที่มีความผูกพันมิตรภาพพิเศษของคาเมลิน่าเข้ากับพระสันตะปาปาฟรานซิสในความเป็นจริงแล้วคาเมลิน่าย้อนหลังก่อนไปถึงปี 2017 พ่อแม่และน้องชายพิการของฉันซึ่งฉันดูแลมาหลายปีเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ฉันตัดสินใจออกจากคาลาเบรียบ้านเกิดของเธอฉันได้เข้าร่วมพิธีมิสซาในวันคริสต์มาสที่วาติกันครั้งแรกตั้งแต่นั้นมาฉันก็ติดตามพระสันตะปาปาคนนี้ด้วยความชื่นชมอย่างมากได้พบกับพระสันตะปาปาฟรานซิสเป็นครั้งแรกในเดือนธันวาคม 2017 ที่คาซาเซนเทอร์มาเธอในวาติกันและเธอเข้าร่วมสัปดาห์วันพุธในการให้พรและการเฉลิมฉลองต่อสาธารณชนของพระสันตะปาปาทุกครั้งและไม่เคยพลาดโอกาสที่จะแสดงความรักที่มีต่อพระสันตะปาฟรานซิสเลยเธอมักจะทักทายพระองค์ส่งช่อดอกไม้ให้พระองค์ยื่นมือออกไปและอวยพรให้พระองค์มีวันดีๆดังที่รูปถ่ายจากการพบปะกันหลายครั้งเป็นพยานได้
ดังนั้นพระสันตะปาปาฟรานซิสจึงรู้จักเธอเป็นอย่างดีเธอเล่าว่าจนกระทั่งครั้งหนึ่งฉันพบพระสันตะปาปาโดยไม่ได้นำช่อดอกไม้ประจำมาด้วยพระองค์ก็ชี้ถามเธอทันทีคาเมลิน่าแล้วดอกไม้ล่ะซึ่งพระสันตะปาปาได้ช่อดอกไม้จากเธอทุกครั้งพระองค์ก็นำช่อดอกไม้ไปถวายกับแม่พระทุกครั้งข่าวพระสันตะปาปาฟรานซิสป่วยหนักจนกระทั่งเมื่อเธอรู้ว่าพระสันตะปาปาป่วยหนักคาเมล่าเธอเล่าให้สื่อข่าววาติกันนับตั้งแต่พระสันตะปาปาฟรานซิสเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยโรคปอดบวมทั้งสองข้างเธอตั้งใจเดินทางออกจากบ้านในพื้นที่มอนเตวเดการเดินทางของคาเมล่าอย่างน้อย 10-12 ครั้งตลอดในการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเจเมลีของพระสันตะปาปาฟรานซิสเพื่อขึ้นรถไฟไปยังป้ายโรงพยาบาลเจเมลีเธอจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อนั่งสวดภาวนาให้กับพระสันตะปาปาฟรานซิสพร้อมกับดอกไม้สีเหลืองของเธอตลอดทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลและเธอส่งดอกไม้ให้กับพระสันตะปาปาฟรานซิสทุกครั้งฉันรู้สึกมีความสุขที่ได้นำดอกไม้ไปถวายพระสันตะปาปาฟรานซิสอย่างไรก็ตามมีเหตุผลอันลึกซึ้งที่เชื่อมโยงเรื่องราวของคาเมลิน่าเข้ากับความเจ็บป่วยของพระสันตะปาปาฟรานซิสเธอเป็นผู้ดูแลผู้คนที่ทุกข์ทรมานมาโดยตลอดก็อาจกล่าวได้ว่านี่คือภารกิจชีวิตของเธอดอกไม้เป็นการบำบัดคาเมล่าเธอเล่าให้สื่อข่าววาติกันดอกไม้เป็นการบำบัดช่อดอกไม้แรกสำหรับที่พระกุมารเยซูครั้งแรกที่คาเมล่าใช้ดอกไม้เป็นคำอธิษฐานข้อความและการบำบัดคือที่โรงพยาบาลซึ่งก็คือโรงพยาบาลเด็กบัมบิโนเจซูฉันไปที่นั่นบ่อยๆและพบเด็กทารกอายุ3 เดือนนคนหนึ่งที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่ละเอียดอ่อนฉันรู้จักป้าของเด็กทารกอายุ3 เดือนคนนี้ฉันพาเธอเดินทางไปยังวาติกันซึ่งไม่ไกลจากโรงพยาบาลไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์วิหารเซนต์แอนในนครวาติกันที่อยู่ห่างจากเซนต์ปีเตอร์เพียงไม่กี่ก้าวเราสวดสายประคำด้วยกันและวันหนึ่งเธอพูดกับฉันว่าตอนนี้ฉันต้องไปที่โรงพยาบาลเด็กบัมบิโนเจซูหลานสาวของฉันกำลังเข้ารับการผ่าตัดเธอดูกังวลมากฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเธอบอกฉันตอบว่าฉันจะพาคุณไปดังนั้นฉันจึงไปพร้อมกับเธอฉันสวดภาวนาตลอดทางในการผ่าตัดก็เสร็จสิ้นโชคดีที่เธอผ่านมาด้วยดีและสำเร็จดังนั้นความคิดแรกของฉันคือต้องนำดอกไม้ไปที่นั่นด้วยฉันมักจะนำดอกไม้ไปเป็นสัญลักษณ์แห่งความขอบคุณและจริงๆแล้วทุกครั้งที่นำดอกไม้ไปให้กับเพื่อนและคนรู้จักและพระสันตะปาปาฟรานซิสฉันจะใส่การ์ดเล็กๆที่มีข้อความมากมายและอวยพรให้ญาติพี่น้องและเพื่อนๆของฉันและเป็นเวลา1 เดือนสำหรับพระสันตะปาด้วยเช่นกันพระสันตะปาปาฟรานซิสทำให้เห็นข้อคิดทั้งหมดนี้ทำให้คิดได้ว่าการทักทายของพระสันตะปาปาต่อคาเมลิน่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเกิดจากดอกไม้สีเหลืองเพียงอย่างเดียวพระสันตะปาปาฟรานซิสผู้มีความอ่อนแอและเปราะบางต้องการแสดงให้โลกเห็นตัวอย่างของความเอาใจใส่และความใกล้ชิดนั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าผู้เล็กน้อยคือผู้ที่ดูแลผู้ยิ่งใหญ่โดยทางหนึ่งพระสันตะปาเตือนเราว่าบุคคลเช่นคาเมลิน่าเป็นผู้นำของพระกิตติคุณแม้จะเป็นสัญญาณที่เล็กน้อยแต่ลึกซึ้งมากนี้เราก็เข้าใจได้ทันทีว่าพระสันตะปาปาฟรานซิสยังเหมือนเดิมแม้จะป่วยก็ตามซึ่งไม่ส่งผลต่อท่านแต่อย่างใดคำพูดเพียงไม่กี่คำและท่าทางที่ดีใจของพระองค์แต่ยิ่งใหญ่ซึ่งทำให้พระสันตะปาสามารถทำให้เราประหลาดใจได้อีกครั้งช่อดอกไม้สีเหลืองสุดท้ายของพระสันตะปาปาและในวันที่ 20 เมษายน 2025 วันอีสเตอร์นางคาเมล่ามันคูโซสุภาพสตรีแห่งดอกไม้สีเหลืองเธอเล่าให้ฟังว่าฉันมาถึงจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เพื่อรับอวยพรอูบิเออบิพรอีสเตอร์เหมือนกับทุกคนที่ลานจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เมื่อหลังให้อวยพรอีสเตอร์เสร็จจากพระสันตะปาปาฟรานซิสแล้วแต่ทหารของพระสันตะปาปาฟรานซิสชุดสูทได้สังเกตเห็นฉันและเขาจึงพาฉันเดินเข้าไปในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์จากนั้นเขาพาฉันเดินมาถึงที่หน้าลิฟต์เพื่อให้ฉันรอได้ส่งดอกไม้ให้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเป็นการส่วนตัวจากนั้นพระองค์ลงลิฟต์มาพระสันตะปาปาฟรานซิสลงมาถึงได้เห็นและได้พูดว่าโอ้คาเมลิน่าฉันกล่าวพูดทักทายพระองค์ว่าฉันดีใจที่ได้พบพระองค์อีกครั้งฉันได้จับมือและจูบมือพระองค์และฉันก็ได้พูดคุยกับพระองค์และยังอวยพรขอให้ท่านหายดีในนามของญาติของฉันเพื่อนของฉันทั่วโลกพระองค์พูดคำว่าขอบคุณมากๆท่านพูดกับฉันอย่างเรียบง่ายพร้อมกับถอนหายใจแบบดีใจของพระองค์สายตาของใบหน้าท่านยิ้มแย้มแจ่มใสมากและพระองค์ได้พูดคุยกับเธอดีใจที่ได้พบกันอีกครั้งและขอบคุณการเยี่ยมของคุณและดอกไม้ของคุณมากๆในช่วงที่
ผมพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจเมลี่และพระองค์ได้บอกกับพยาบาลและผู้ช่วยของพระองค์คุณช่วยหากล่องสายประคำให้ผมหน่อยจากนั้นพระองค์ส่งมอบกล่องสีแดงสายลูกประคำให้ฉันใส่ไว้ในมือของฉันและพูดคุยด้วยอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสมากฉันพูดกับพระองค์ขอให้พระองค์หายดีและฉันยื่นส่งช่อดอกไม้ให้กับพระองค์และพระองค์ก็ได้รับช่อดอกไม้ช่อสีเหลืองไว้คาเมล่าสุขสันต์วันอีสเตอร์ท่านยิ้มพร้อมกับยกนิ้วโป้งให้กับเธอหลังจากพระองค์พูดกับคาเมลิน่าอย่าลืมสวดภาวนาให้พ่อด้วยนะหลังคุยกับฉันเสร็จและเราได้โบกมือลากันจากนั้นพระองค์ก็ไปขึ้นรถนั่งรถโป๊ปโมบิลพระองค์พบผู้คนในลานจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เหมือนเช่นเคยที่พระองค์พบทุกคนเธอเล่าต่อฉันยังได้มีโอกาสทักทายพระองค์ครั้งสุดท้ายด้วยในพิธีวันอีสเตอร์ในเย็นวันเสาร์ฉันไปที่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ฉันนั่งใกล้กับคณะนักร้องประสานเสียงเหมือนเช่นเคยไม่มีฝูงชนมากนักทันใดนั้นพระสันตะปาปาฟรานซิสก็เข้ามาในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์สักพักมีทหารมาแตะไหล่ฉันเพื่อบอกว่าพระสันตะปาปามาคุณอยากเข้าไปทักทายพระองค์ไหมจากนั้นฉันก็เดินตามพวกเขาและพวกเขาก็พาฉันเข้าไปหาพระองค์ฉันเพียงแต่บอกพระองค์ว่าช่างเป็นความยินดียิ่งนักพระสันตะปาปาแล้วเขาก็อบกอดฉันจากรถเข็นของพระองค์ฉันมีโอกาสได้บอกคำอำลาฤดูร้อนนี้ขอให้พ่อศักดิ์สิทธิ์มีความสุขท่านกล่าวกับเธอขอบคุณมากๆแล้วเราพบกันใหม่คาเมลิน่าอย่าลืมสวดภาวนาให้พ่อด้วยและเธอบอกกับนักข่าวว่าเป็นคำบอกอำลาครั้งสุดท้ายจริงๆของฉันกับพระสันตะปาปาฟรานซิสข่าวที่ไม่คาดคิดจากนั้นข่าวการเสียชีวิตของพระสันตะปาปาฟรานซิสที่คาดไม่ถึงและน่าเศร้ามากฉันตื่นแต่เช้าและโทรศัพท์มือถือของฉันก็ปิดอยู่ฉันไม่ชอบเทคโนโลยีจริงๆพอเวลา9 โมงเช้าพอฉันได้เปิดเครื่องเพื่อนฉันก็โทรมาบอกข่าวร้ายนี้วันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงฉันพูดไม่ออกเลยฉันพร้อมที่จะไปที่ซานตามาเรียมาจิโอเรแล้วเพราะอยากไปร่วมพิธีมิสซาที่นั่นฉันสวดมนต์ที่บ้านและขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพระสันตะปาองค์นี้ให้แก่เราทุกคนนับเป็นพระคุณอย่างยิ่งและวันนี้ฉันรู้ข่าวว่าพระสันตะปาปาฟรานซิสเคลื่อนย้ายพระองค์มาอยู่ในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ฉันเองนั่งสวดภาวนาต่อหน้าศพของพระสันตะปาปาฟรานซิสมาหลายชั่วโมงฉันรู้สึกเสียใจมากและคิดถึงพระองค์มากและวันนี้ฉันตั้งใจเอาดอกไม้มาให้พระองค์และฉันจะสวดภาวนาให้พระองค์ขอบคุณมากๆงานศพพระสันตะปาปาฟรานซิสแม้แต่คาเมลิน่าสุภาพสตรีแห่งดอกไม้สีเหลืองชาวคาลาเบรียร่วมงานศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสในจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เพื่ออำลาครั้งสุดท้ายกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสและพร้อมกับผู้คน 250,000 คนมาร่วมงานและเธอคาเมลิน่าพร้อมกับได้นำช่อกุหลาบสีเหลืองมาให้พระสันตะปาปาฟรานซิสหลายวันมานี้ฉันตั้งใจมาภาวนาหน้าพระศพพระสันตะปาปาฟรานซิสมาด้วยสายประคำที่พระองค์ได้ให้ไว้กับฉันและก็ได้นำดอกไม้ให้พระองค์เช่นเคยฉันรู้สึกเสียใจมากการจากไปของพระสันตะปาปาฟรานซิสอันเป็นที่รักของทุกคนสุดท้ายนี้วันนี้เป็นวันงานศพท่านตอนแรกฉันจะไม่มาร่วมพิธีจะอยู่สวดภาวนาอยู่ที่บ้านเพราะว่ายังทำใจไม่ได้รู้สึกเสียใจมากๆแต่วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วจริงๆที่ต้องอำลาพระสันตะปาปาฟรานซิสฉันต้องมาร่วมพิธีด้วยความเจ็บปวดของฉันวันนี้ฉันจะไปสวดภาวนาที่มหาวิหารซันตามาเรมัจโจเรกับทุกคนฉันจะเอาดอกไม้ไปให้กับพระองค์ที่หน้าหลุมฝังศพของพระองค์ฉันจะสวดภาวนาให้กับท่านพร้อมกับทุกคนในวันนี้และทุกวันนี้และตลอดไปขอบคุณมากๆนี่คือเรื่องราวโมเมนต์ของนางคาเมลิน่ามันคูโซสุภาพสตรีแห่งดอกไม้สีเหลืองแห่งเมืองคาลาเบรียผู้รักเคารพและศรัทธาสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเรื่องเล่าทั้งหมดรวบรวมจากสื่อต่างๆที่ได้มาสัมภาษณ์เธอโดยตรงที่มา vaticannews.com venery.com reuters.com lacnews24.com fanpage.com open.online.com romereports.com ewtn.com ตามเว็บไซต์สื่อข่าวสำนักข่าวอิตาลีสายวาติกันเรียบเรียงบทข่าวหลายสำนักและแปลภาษาไทยโดยเว็บไซต์ Vatican Report นอกรั้ววาติกันรายงานนำมาเล่าให้ฟังขอบพระคุณมากค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ